ก่อนเป็นเพื่อนรู้เราก็เลยเลือกที่จะเพิ่มโดสยาในปริมาณสูงขึ้นเพิ่มเป็น 0.8 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมกับไซลาฟีนพัดกับ2 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมโดยที่อยู่เพราะเนื่องจากมูลก็บอกว่าในช่วงที่สัตว์เป็นสัตว์ในช่วงที่เขาแก่ค่ะสัตว์จะถูกกับไซลาฟีนมากกว่าแต่ถือว่าเป็นสัตว์ที่เขามันอ่อนแล้วไม่ได้เป็นสัตว์เลยไม่มีไซลาฟีนแต่เนื่องจากการประเมินน้ำหนักเราประเมินตอนแรกว่า130 กิโลกรัมแต่เราเทียบน้ำหนักจริงได้109 กิโลกรัมทำให้โดสยาที่เราคิดเอาไว้มันสูงขึ้นได้เป็นไซลาฟีน 0.92 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมบวกกับ 2.38 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมคือคิวแล้วเราก็แก้ลินยาสลบโดยใช้โยนีดี 0.2 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมหรือปริมาณ 2 มิลลิกรัมค่ะแล้วก็อะซิมาพันก็1 cc 5 มิลลิกรัมเราเริ่มวางยาสลบที่เวลา 11 นาฬิกา 57 นาทีออฟเซตของยาก็คือต้องขอบคุณพี่อาร์มที่มียาสลบได้คอมพิวมากทำให้ออเซตสัญญาสลบคือ2 นาทีตัดดาว7 นาทีแล้วเริ่มแฮนด์ออนได้17 นาทีค่ะเลยสร้างระยะเวลาการทำงานเราใช้เวลา17 นาทีแล้วก็เริ่ม recovery ที่เวลา 12 นาฬิกา 43 นาทีโดยการให้โยนินดีนแต่ก็ไม่พบอาการของการฟื้นเราก็เลยตัดสินใจในเวลาต่อมาให้อะติทำพิโซ1 cc ค่ะทาง IM ก็พบว่าจะมี recovery onset ที่ 2 นาทีและ full recovery ที่ 9 นาทีค่ะการตรวจร่างกายพบแผลถลอกตามร่างกายก็ให้วีดีนทำแผลไปคอมพิเคชันที่พบก็พบ GI confusion แอปเนี่ยและโค้ด GI confusion ที่เราแก้ก็คือการถอดนิวคลียสผิวโดยไม่ได้ดึงไม่ได้บิดครับไม่ได้เอาลงออกจากครับอะค่ะและแอปเนี่ยที่เราแก้ก็คือเราให้ยาแก้ยาสลบแล้วก็เปลี่ยนท่าจากไลท์เลนเทอร์ซีมาเป็นเล็กแอสเทอร์ค่ะแล้วโบสก็พบนิดหน่อยก็ไม่ได้แก้อะไรเงี้ยโบสพบก็เลยแก้เปลี่ยนท่าทางด้วยค่ะเสริมโบสนี่คือการพลิกตัวต้องบอกให้เจาะได้การพลิกตัวจากนอนข้างเป็นเวลานานเอามานอนข้างคืนจะได้ยินว่ามันเลยตัวดูแก้ได้จากแอดมินที่น้องหญิงให้ยังมีให้เป็นคอมเทสไอโอเมกและพาสเวิร์ดมาอิมพูที่พัฒนาคือการจัดน้ำหนักของเราผิดพลาดไปนิดหน่อยอะค่ะอาจจะทำให้ปริมาณยามันสูงไซลาฟีนสูงทำให้สัตว์รอ recovery ฟื้นช้าเราก็สงสัยอีกข้อนึงคือว่าเราให้ยูนีน้อยไปหรือว่าคุณภาพยูนีอาจจะไม่ค่อยดีพออาจจะแล้วก็มีทำสกิลบัตรคอลเลคชั่นกับอินซูเรชั่นนะคะแต่ก็คือหอฟ้าก็ควรจะทำได้แล้วหรือนิดเดียวที่จะทำได้ก็เดี๋ยวต้องลองทำต่อไปเบนเบลที่เราทำได้ดีก็คือเซฟซิมอนและซิมเมนผ่านจอจานแล้วก็มีการวางแผนที่ดีแล้วทุกคนทำตามหน้าที่ตัวเองตรงตามแผนที่วางไว้งานก็เลยเสร็จด้วยความรวดเร็วและDr. Pui, do you have anything to add to this? ตรงหน้าอย่างผมคืออยากให้ดูช่วงระยะเวลาออนเซ็ตอยากให้ช่วยกันอธิบายครับช่วงเวลาออนเซ็ตช่วงเวลาที่มันดาวแล้วก็แอนออนนะครับกับยากับฤทธิ์ของยาที่ให้ไปเนี่ยมันเหมาะสมกันหรือเปล่าหรือว่ามันถูกไฮโดสมันโอเวอร์โดสยังไงเนี่ยครับแล้วในอนาคตถ้าเผื่อเรารู้อย่างนี้แล้วน้ำหนักอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ยเราจะยังใช้อย่างนี้อยู่หรือเปล่าอ
diabetes class. Okay, good. ที่ออนเป็นเร็วไปก็คือเนื่องจากเราอาจจะประเมินน้ำหนักนี้ผิดด้วยก็เลยทำให้เซลล์ยาสลบของเร็วขึ้นและทำให้ออนเป็นเร็วก็คือในความเป็นน่าจะแบบที่มีนะคะเพราะว่าถ้าจะสนใจโดยไม่ดีแล้วเราประเมินน้ำหนักถูกต้องมันน่าจะเพราะว่าผิดไปตั้ง11 กิโล แอปเหนียวเนี่ย อาจจะเป็นเพราะให้มันเป็นที่สุดใจจะทำให้ตัดแคลเซียมได้อาจจะแต่ก็คือใช้ลดคงเดิมในการลดน้ำหนักเราต้องเน้นย้ำ This deer is unique from the other two deer because we didn't supplement with ketamine, all right? You got no ketamine supplement. Okay. So that meant the dose was a little bit higher. Okay. The situation is the recovery was a little bit longer because, we had the initial dose cut it down. So as we discussed, sometimes it's better if we can lighten up on the dose, get control of the animal, give the IV ketamine, which burns off very rapidly, and the recovery might be better. ก็คุณบอกว่าในตัวนี้ไม่ได้เติมวิตามินเนี่ยก็แปลว่าอาจจะมียาแบบเยอะเกินไปนะคะแล้วก็อาจจะถ้าการเลี้ยงควายก็อาจจะลดโดสในยาในเข็มแรกแต่ว่าในถ้าตัดในอยู่ในสภาพที่เราสามารถคอนโทรลได้แล้วก็ให้ในมีวิตามินเพราะมันขับออกเร็วอย่างเงี้ย And I think it's important to watch for bloating. The animal bloated on this. And bloat does two things. It impairs the respiration and it increases the chances that we're going to get vomiting and inhalation pneumonia. So what we did is we didn't pass a tube, we didn't stick a trocar in the animal's side to let off the gas. We slowly brought it to sternal position. We held it there, and then everybody heard the animal erupting. And we got release of the pressure. And that's all you have to do sometimes, is slowly move the animal to a different position, and then you can lay it down on the other side. And sometimes if they don't pass the gas in the sternal position, when you turn them over on the other side, they will pass it. So that's the first thing to do. Okay, that's the most simple thing you can do to relieve it. And it works better if you catch it early. So you're checking if the animal's down a long time, didn't recover as well as we like until we get it the other animal side. Okay? ไม่บอกเรื่องการแก้เรื่องโบนะคะให้เปลี่ยนท่าทางเทอร์นอลแต่บางครั้งเนี่ยบางเทอร์นอลมันอาจจะยังไม่เดินออกมาก็ลองแข่งขันเดินออกมาก็เป็นการแก้ปัญหาโบเบื้องต้นอันนี้อาจจะเป็นตัวความเรื่องแบบก่อนแก้ได้ แต่ตัวนี้ก็คือจริงๆแล้วก็เอาขวาลงตลอดคือนอนขวาลงเลยเดียวซ้ายขึ้นก็อย่างนึงแต่ว่าคือมันนอนท่านี้ตลอดเลยก็คือก็จะได้ ยืดไปแล้วในปากต่ำแล้วก็มันจะมีฟิโลจิเจชันออกมาแล้วก็คูดิตอันนั้นเนี่ยแต่ว่าเรื่องเลอก็คิดท่ามากกว่ามันเป็นเรื่องของ PI ข้างในแล้วตัวเหมือนกับยืดคอที่ถ้าเราถอดท่อแล้วอ่ะมันก็ไม่ค่อยหายใจนะ I think we could have gotten this animal up a lot better if I'd given more etapamazole. I gave this to the hand, Dr. Dow, I think give one cc.
If we had given 3 cc's, I think the animal would have woken up better. But I wanted to see just what 1 cc would do, because if you're doing a lot of deer, it's going to become a cost issue. And I hate to bring that in, but I think most of you, by the end of this workshop, are going to want to make sure you have Atipamezole in your drug log. Is that right? How many people think Atipamezole is a really good thing to have in your drug log? แม่คิดว่าความโทรศัพท์มากแม่ Nobody? Okay. Well, okay, go on. ก็บอกว่าตัวนี้เราให้แค่ 1จริงๆแล้ว3น่าจะตัวดีเนี่ยเราลองดูว่าให้โดส1มีไหม And sometimes it's okay to go stimulate this animal. I don't know if you watched me stimulate it. But I tried to stimulate it the way it wouldn't jump up and go crashing off. I just kind of stepped on its feet, clapped the hand, see if it raise its head. It starts to do that, you back off, just let it. It stumbled a little bit and it got up, but I like it better when it's standing because of the bloat. It's better to, we're not going to have a reoccurrence of the bloat if the animal's standing. ก็เรื่องอีกอย่างนึงที่รู้ไหมนะคือการกระตุ้นสารอาหารบางคนจะเห็นว่าคุณจะเข้าตกมืออะไรเงี้ยกระตุ้นมันคือเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องโมดอยู่แล้วด้วยนะคะถ้ามันยืนจะดีกว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องไปกระตุ้นมันทางที่จะไปต้องให้เวลา มีคำถามจากโรงเรียนถามว่าในกรณีที่เคสนี้เนี่ยเกิดรถขึ้นแล้วเปลี่ยนท่าเปลี่ยนโพซิชั่นแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่เลยออกมาปัญหารถยังคงอยู่เนี่ยถ้าต้องเจาะโครงคานทางด้านเนี่ยทุกคนทราบหรือเปล่าว่าต้องเจาะตำแหน่งไหนแล้วก็เจาะด้านไหนถ้ารู้อยู่แล้วเจาะด้านไหนครับมีตัวแทนของตัวแทนด้วยด้านซ้ายมีใครจะให้คำตอบอื่นไหมหรือละเอียดขึ้นไหม If I understand, he's talking about procurizing, is that right? The bloat? Is that right? Stick a needle in there. If you stick a big enough, if you stick an 18-gauge needle, it's going to plug up right away with the rumen intestine. They're not doing any good. If you stick a bigger trocar in there, I worry about peritonitis, because that rumen probably won't seal, because it's under pressure, and I can just visualize a swollen rumen going and pushing rumen content all around the peritoneal cavity plus outside. The best way is position, maybe more complete reversal to get the animal up. Intubation, passing a stomach tube, sometimes it works, sometimes it makes it worse because you opened up the stomach, the cardia, up comes all this rumen stuff under pressure. You just opened up a path that's going to come up and fight. So that would be if the animal, the only time I would think about doing the trocar or the stomach tube if the animal was very blue and was just, was just fading out on you. But if you've got a tube in him, and you can breathe for him, you can overcome the pressure of the rumen on the diaphragm. Again, respiration, control of respiration, key. And early detection of bloat makes you stop your procedure earlier. Reverse it. การแก้ปัญหาเรื่องโรสนะคะที่รูทจะต้องให้ข้อเสนอในเรื่องของการเจาะว่าถ้าใช้เข็มเบอร์18เจาะไอ้รูเมนคอนเทนต์มันก็ลอยขึ้นมาติดนิดนึงก็มันก็ไม่เวิร์กแล้วจะใช้โทคาแคนูล่าเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดมีตัวในตีคอนเทนต์มันจะมาอยู่ใต้มีตัวนี้อะไรอย่างต้องอยู่ใต้ตัวในตีอีกก็มีวิธีหนึ่งที่เขาสอนตอหมักคิ้วถ้าตอหมักคิ้วมันก็ไปเปิดไอ้คาเดียมันก็จะมีโอกาสให้พวกคอนเทนต์มันออกมาเยอะขึ้นอย่างเงี้ยก็ยังจะแนะนำว่าถ้าจะใช้โซฟาแล้วก็ในกรณีที่แบบโค้ดสุดๆนี้แบบกดการหายใจมากๆอย่างเงี้ยก็ยังแนะนำวิธีการจัดโพสิชันการควบคุมเรสเปเรชั่นที่ดีอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดมันโมดมากๆ
ก็หยุดงานอื่นแล้วก็ให้ยาแก้ให้มันฟื้นให้เร็วที่สุดเนี้ยจะดีที่สุดค่ะ Go ahead. What it said, I'd like to reinforce because I see wildlife biologists, they want to measure the needs, and they want to measure this, they want to measure that, and measure this. And I'm beginning to think it's time to reverse. And what I see, many wildlife biologists have a list of things they want to do, but none of them are primary. If we're doing an ecology study, we need a radio collar and we need this animal in the wild. And so I don't want them to go through this checklist and take 1 hour more for data they never use. I want to reinforce it. Think what your primary task is. Get that done, and if you're nervous, I'll add one thing. When somebody takes too long, I go ahead and reverse. And I tell them I've reversed because I'm worried about the animal. That's my primary responsibility. It should be your primary responsibility. The animal is your responsibility. Somebody says, well, wait 10 minutes, I've got to measure the bristle length, or I've got to measure the tooth length. The animal's in trouble. If something happens, you're to blame. You have to take charge over that. Argue with them later when the animal's alive or awake, rather than at the post-mortem table where they're pointing fingers at you. Good luck. วันนั้นที่ดร.สพพ.แนะนำเรื่องการทำงานในฟิลด์เนี้ยค่ะเรื่องการบาลานซ์การระหว่างอย่างมีนักอีกเลยเนี่ยมีลิสต์ประมาณยาว100 กว่าสิ่งที่จะต้องทำอย่างเงี้ยก็โอเคเราก็ต้องชั่งถึงน้ำหนักว่าคือเขาต้องทำงานสำเร็จกับเราก็ต้องดูสัตว์เราด้วยเงี้ยว่ามันนอนนานแล้วหรือยังสัตว์มันสภาวะมันจะปลอดภัยไหมทำงานอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ต้องพิจารณาตรงนี้แล้วก็ต้องควบคุมสถานการณ์ให้ดีเพราะว่าเราก็อยากให้เขาทำงานสำเร็จแต่อีกฝั่งนึงคือเราก็ต้องดูสัตว์เราด้วยว่ามันปลอดภัยหรือเปล่าก็เป็นการบาลานซ์การทำงานในทีมนะคะ Very good case.